อะไรอ่ะแต่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่หนึ่งติดหนึ่งแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่อะไรของมันวันเนี้ย